านพิธีการในการจุดเทียนชัยถวายพระพรเสร็จแล้วนะคะโดยในค่ำคืนวันนี้นะคะก็จะได้เห็นพลุนะคะที่เป็นอักษรสวรรค์เป็นสายธาราแสดงรูปตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยย่อพปรประกอบมหามงกุฎด้วยรวมถึงอักษรข้อความทรงพระเจริญนะคะซึ่งทั้ง3เหล่าทัพก็ได้จัดเตรียมพลุที่จะแสดงในค่ำคืนนี้อย่างพร้อมเพรียงแล้วนะคะต้องคอยติดตามชมในค่ำคืนนี้ค่ะอันนี้เป็นพลุที่จัดแสดงขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเทคนิคได้เห็นตัวเลข80พรรษาทั้งเลขไทยและอาหรับิกนะคะค่ะสำหรับพลุที่จุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะโดยบริษัทไซโก้โฮลดิ้งคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่นค่ะภายใต้ชื่อพลุแห่งความจงรักภักดี80พรรษามหาราชารวมทั้งสิ้น 1,017 นัดนะคะและพลุเฉลิมพระเกียรติก็จะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่8ธันวาคมนี้ค่ะนี่แหละค่ะเป็นความสวยงามนะคะแล้วก็เป็นความปรารถนาดีนะคะกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะที่มีความสัมพันธ์อันยาวนานมาถึง120ปีค่ะสำหรับกำหนดการจุดพลุแห่งความจงรักภักดี80พรรษามหาราชาในวันนี้นะคะจะเป็นชุดปวงประชาทั่วล่าถวายพระพรค่ะจะจุดที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างสะพานพระราม9กับสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะคะประชาชนชมได้ตามสถานที่หลายแห่งนะคะที่ฝั่งพระนครที่สวนสาธารณะใต้สะพานพระราม9สวนศิลาฤกษ์วัดด่านวัดปริราชราชสงครามนะคะวัดทองบนวัดดอกไม้และฝั่งธนบุรีก็ชมได้นะคะที่สวนสาธารณะใต้สะพานพระราม9ฝั่งพระประแดงที่สวนลัดโพใต้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมวัดคันลัดวัดทรงธรรมวรวิหารวัดรวกวัดกลางวัดไผ่ชยนพลเสกราชวรวิหารค่ะรูปเมื่อสักครู่นี้เป็นชุดความทรงจำในวัยเยาว์นะคะเป็นรูปของหน้าคนยิ้มค่ะทำได้อย่างสร้างสรรค์มากๆเลยทีเดียวนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงรับชมการแสดงพลุได้เช่นกันนะคะจะมีการแสดงพลุและดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรติในชื่อชุดแด่พระบิดรล้นเกล้าชาวไทยที่ราชกรีฑาสโมสรซึ่งรับชมได้ทางช่อง11นะคะส่วนในวันศุกร์ที่7ธันวาคมก็จะมีการแสดงพลุและดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรติเช่นกันในชื่อชุดอศิรวาทราชสดุดีแสดงที่บริเวณชายหาดแม่พิมพ์อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะและในวันที่8ธันวาคมนะคะก็จะมีการจัดแสดงพลุในชื่อชุดเฉลิมพระเกียรติ80พรรษาพระบารมีเกริกฟ้าก้องปัทภีณสวนเบญจกิติศูนย์ประชุมแห่งชาติสุริกิติ์ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็สามารถรับชมต่อเนื่องได้ทางช่อง11ค่ะนี่เรียกว่าใช้เทคนิคทันสมัยมากๆนะคะค่ะสวยงามตระการตาแล้วก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับในวันนี้เองเนี่ยนะคะพลุที่จะจุดในค่ำคืนนี้ก็จะมาจากหลายหน่วยงานหลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนด้วยกันนะคะโดยทางกองทัพบกโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกซึ่งกำกับดูแลโดยพลตรีจิรเดชคล้ายใหญ่ทองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะได้นำพลุและดอกไม้ไฟจัดแสดงเพื่อเฉลิมพระเกียรติค่ะโดยจะเป็นการแสดงอักษรสวรรค์สายธาราเป็นรูปตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยย่อพปรนะคะประกอบมหามงกุฎและอักษรสวรรค์ข้อความทรงพระเจริญค่ะมีการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ350นัดแบ่งเป็น9ชุดนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีของหน่วยงานของกรมสัมภวุธทหารอากาศกองบัญชาการสนับสนุนทหารอากาศนะคะโดยพลอากาศตรีเมธาสังควิจิตรก็จะจัดมาทั้งสิ้น9ชุดด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้ก็จะมีของทหารเรือด้วยค่ะใช่ค่ะจากทางกองทัพเรือนะคะโดยพลเรือตรีณรงค์พล ณ บางช้างเจ้ากรมสัมภวุธทหารเรือนำพลุมาจัดแสดง9ชุดด้วยกันแล้วก็ยังมีการจัดแสดงพลุในส่วนของภาคเอกชนด้วยนะคะรวมทั้งสิ้น9ชุดเช่นกันค่ะต้องรอติดตามชมความสวยงามของพลุในค่ำคืนวันนี้นะคะสำหรับเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินในช่วงเย็นวันนี้ก็เป็นเส้นทางเดิมนะคะที่พี่น้องประชาชนได้เฝ้ารอรับเสด็จในช่วงเช้านะคะตลอดบริเวณโดยรอบถนนราชดำเนินนะคะทั้งราชดำเนินนอกราชดำเนินกลางราชดำเนินในมุ่งไปสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ
โดยการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดาโหฐานพระราชวังดุสิตไปยังพระบรมมหาราชวังโดยเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีจากนั้นก็มุ่งผ่านไปยังประตูพิมานชัยศรีค่ะและจะได้เทียบรถยนต์พระที่นั่งที่พระทวารเทเวศรักษาและได้เสด็จเข้าสู่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในลำดับต่อไปค่ะใครอยากจะใช้โอกาสนี้นะคะประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะว่าภาพที่เราเห็นในความประทับใจต่างๆในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในครั้งนี้นะคะทางสำนักพระราชวังค่ะได้จัดทำหนังสืออัลบั้มภาพ 80 ปีเฉลิมพระเกียรตินับตั้งแต่ปี 2470 ถึง 2550 นะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งนับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะที่มีการออกแบบจัดพิมพ์ในรูปแบบอัลบั้มภาพเช่นนี้นะคะ1ชุดเนี่ยก็จะประกอบด้วยอัลบั้ม2เล่มด้วยกันนะคะโดยจะมีจุดเด่นที่แตกต่างจากหนังสืออื่นๆคือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการจัดพิมพ์หนังสือในรูปแบบของอัลบั้มภาพในสมัยก่อนซึ่งก็ต้องนับว่าแปลกใหม่ที่สุดเท่าที่เราเคยจัดทำมานะคะสำหรับอัลบั้มเล่มแรกก็จะเป็นอัลบั้มพระบรมฉายาลักษณ์ตั้งแต่ปี 2470 ที่เสด็จพระราชสมภพจนถึงปี 2500 นะคะ